ที่แบบจะได้เมานั่นไปบอกไปบอกเดี๋ยวทูดเหรอเขาจะไปเล่นแพนยาเวลาทำงานนะผมมันน่าจะมีปัญหาเข้าใจใช่เบนนี่ไงโอเคขาดสายก็เราก็หลานบัน